หลังจากที่เราได้นำเสนอในช่วงสิงหาคมเดือนของวันแม่ที่ผ่านมาคู่นี้เขาก็หวานแหววกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียวค่ะล่าสุดไปออกงานคู่นั่นเองนะออกอีเวนต์ด้วยกันนักข่าวก็เลยขอถามหน่อยถึงโมเมนต์นี้ค่ะซึ่งณเดชน์ก็บอกว่าโมเมนต์การทำอาหารเซอร์ไพรส์แม่แก้วเนี่ยเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆเลยเพราะทั้งคู่เนี่ยมีคิวว่างตรงกันก็เลยมีการทำอาหารให้คุณแม่ได้ค่ะซึ่งงานนี้ณเดชน์ยังชมด้วยว่าอาหารฝีมือน้องย่ารสชาติดีเลยทีเดียวเพราะเป็นเมนูที่ยาย่าถนัดอยู่แล้วด้วยนอกจากนี้นะคะทั้งคู่ยังถูกถามถึงเรื่องที่มีการไปไหว้หลวงพ่อโสธรกัน2 คนด้วยนะคะว่าได้ขอพรอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าณเดชน์ยาย่าบอกว่าจริงๆไปทำบุญที่ฉะเชิงเทราบ่อยมากค่ะแล้วก็ไปกราบหลวงพ่อโสธรเป็นประจำอยู่แล้วส่วนจะมีขอพรอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะไปฟังเสียงของทั้งคู่กันค่ะไว้ครับผมก็แค่เราไปกราบวัดที่แบบเป็นที่ศรัทธาของคนในจังหวัดเป็นที่ศรัทธาของคนไทยอะไรเงี้ยครับเป็นวัดที่หนูไปบ่อยมากๆค่ะเพราะว่าแบบเป็นคนชลบุรีด้วยค่ะก็เลยจะแวะไปหลวงพ่อโสธรบ่อยหนูว่าหนูอาจจะแบบว่าไม่ได้ชินเด็กมากสักเท่าไหร่ค่ะก็ร้องไห้ค่ะแต่ก่อนที่น้องจะร้องน้องก็มองหนูก็ขำนะคะแต่ผ่านไป30 วิก็เลยเชื่อว่าโตขึ้นน้องๆต้องรักหนูค่ะโตขึ้นน้องๆต้องรักหนูค่ะไม่ยังค่ะโอเคค่ะขออาศัยเบบี้ซิทลูกเพื่อนก่อนแล้วกันค่ะถึงเวลาก็คงเป็นเวลาของเราอะไรเงี้ยส่วนตัวด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยครับผมแบบวันนึงเป็นเวลาของเราอย่างเงี้ยเขาไม่ได้พูดให้เราเนอะแต่ฟังแล้วเขามีความแบบเขินแล้วก็ยิ้มมุมปากเลยพวกเราแฟนคลับทั้งหลายก็รอคอยวันนั้นอยู่นะคะทางณเดชน์และยาย่าค่ะ